นเส้นทางนี้ไม่มีป้ายบอกทาง มีแต่ลมหายใจของป่าที่คอยพาเราไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันพาผมไปเจอทะเลหมอกและน้ำตกที่ไม่มีใครพูดถึง เช้าวันปีใหม่วันนี้ลมหนาวยืนรออยู่ก่อนแล้วส่วนผมแค่มาถึงทีหลังวันนี้ผมอยู่ที่วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมืองวัดที่เคยเงียบๆแต่วันนี้ไม่เงียบอย่างที่เคยมากไปด้วยผู้คนที่ต่างมาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมกำลังเดินทางออกจากภูเรือมุ่งหน้าไปด่านซ้ายแล้วต่อไปที่นาแห้วเส้นทางไม่ใช่เส้นทางหลักแต่เป็นเส้นทางที่ต้องตั้งใจขับเหมือนชีวิตช่วงนี้เผลอไม่ได้เผลอทีก็หลุดโค้งถนนจากภูเรือไปด่านซ้ายโค้งเยอะวิวสวยแต่ถ้าชะล่าใจก็มีสิทธิ์ได้บทเรียนจากธรรมชาติสอนเราตรงๆว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องแรงแต่ต้องมั่นคงผ่านด่านซ้ายผมจะไปนาแห้วอำเภอเล็กๆที่เหมือนคนธรรมดาในสังคมไม่ดังไม่เด่นแต่ถ้าได้รู้จักจริงๆจะรู้ว่ามีเสน่ห์เงียบๆเหมือนคนบางคนที่ไม่ได้พูดเก่งแต่ฟังแล้วสบายใจคืนนี้ผมตั้งใจจะไปนอนแคมป์ที่ภูหัวห้อมในอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายไม่มีพลุไม่มีเวทีมีแต่ลมหนาวเต็นท์หนึ่งหลังกับท้องฟ้าที่ไม่ต้องเสียค่าเข้าปีนี้ผมไม่ได้ขออะไรกับฟ้าแค่ขอให้ตัวเองยังตื่นขึ้นมาด้วยใจที่ไม่เหนื่อยเกินไปยังมีแรงขับรถยังมีแรงยิ้มยังมีแรงพูดกับตัวเองว่ายังไหวอยู่ว่ะบางคนเขาทบทวนชีวิตปลายปีด้วยกระดาษกับปากกาแต่ลุงอย่างผมเลือกทบทวนโดยทางโค้งกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังสม่ำเสมอเหมือนบอกเราว่าแค่ไปต่อก็พอแล้วทริปนี้ไม่ใช่ทริปหนีอะไรแค่เป็นทริปที่ขออยู่กับตัวเองให้ชัดขึ้นถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของชีวิตขอให้ปีใหม่ไม่เอาทุกอย่างไปจากคุณก็พอไปครับป๋องสัญจรออกจากวัดเลาะภูเลาะใจไปนับดาวแทนนับอายุที่ภูหัวห้อมที่นี่บ้านเมืองแพร่หมู่บ้านเล็กๆที่เส้นแบ่งเขตแดนประเทศบางกว่าควันข้าวเช้าฝั่งนี้คือไทยฝั่งโน้นคือลาวแต่เสียงไกลขันกับรอยยิ้มแว่วผ่านไปมาน้ำไม่เคยถามสัญชาติลมไม่เคยขอดูบัตรประชาชนมีแต่คนที่แบ่งเขาแบ่งเราบ้านเมืองแพร่ไม่ดังไม่มีไฟนีออนมีแต่ชีวิตช้าๆที่ยังจำชื่อกันได้ทั้งหมู่บ้านบางทีโลกไม่ต้องกว้างแต่ใจเราไม่แคบชายแดนก็กลายเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงผมมายืนตรงนี้ทำให้นึกขึ้นได้ว่าความสงบไม่เคยอยู่ไกลมันแค่อยู่ในที่เราไม่รีบไม่เต็มไม่ดี สวัสดีครับ ขนาดไม่เต็มไปลงไปติดต่อนะ นี่แจกฟรีค่ะ ครับโอ้เยี่ยม ช่วงปีใหม่
ตอนเช้ามาทานนี่ก็ได้นะ นี่ คะ กาแฟฟรีครับภูของห้อม ให้รู้เสียมั่งใครเป็นใครเป็นนะนี่ครับผมขอบคุณครับ ถ้าอยากรู้สมั่งต้องคนเก็บตังค์ครับ ชื่อพี่สมั่งครับ เอาเหรอ ครับ ที่ลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย วันนี้ไม่เงียบไม่เหงา เพราะผู้คนต่างมาฝากความหวังกับคืนใหม่ของปี เต็นท์เรียงรายเหมือนความฝันหลากสี บางหลังจุดไฟ บางหลังตั้งหม้อเสียงหัวเราะลอยปนกับกลิ่นอาหาร ปีใหม่นี่มันแปลกนะ แค่รวมคนแปลกหน้าก็กลายเป็นมิตรภาพชั่วข้ามคืนได้ แสงสุดท้ายลับหายไป ดาวเริ่มเปิดไฟของมัน พระจันทร์ค่อยๆขึ้นมาทำหน้าที่แทนดวงอาทิตย์ เหมือนบอกเราว่าไม่ต้องกลัวยังมีคนเฝ้าฟ้าอยู่ ส่วนเต็นท์ของผมไม่มีอะไรหวือหวา ไม่มีหมูกระทะชุดใหญ่ มีแค่หม้อชาบูเล็กๆน้ำซุปร้อนๆที่เดือดเบาๆกับหัวใจของคนวัยนี้ ไม่ต้องแรงแต่อยู่ได้นานซดชาบูหนึ่งคำไอร้อนขึ้นจมูก หนาวก็หนี ความคิดฟุ้งๆก็หาย บางทีความสุขไม่ต้องหรูแค่อุ่นพอดีก็พอ คืนนี้ลานกลางเต็นท์เต็มไปด้วยผู้คน เต็มไปด้วยเสียง เต็มไปด้วยความหวัง แต่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เงียบๆฟังเสียงปีเก่าเดินจากไป แล้วมันบอกกับใจเบาๆว่าขอบใจนะ ถึงจะเหนื่อยก็พาฉันมาถึงที่ตรงนี้ได้ เช้าวันใหม่ เริ่มต้นแบบไม่ต้องมีเสียงนาฬิกาปลุก มีแค่แสงแรกที่ค่อยๆแตะขอบฟ้า เหมือนมือใครบางคนมาสะกิดเบาๆว่า ตื่นได้แล้วนะ ชีวิตยังรออยู่ ที่นี่คือภูหัวห้อม อากาศเย็นพอให้ลมหายใจมีตัวตน หมอกขาวลอยอ้อยอิงปกคลุมหุบเขา เหมือนผ้าห่มผืนใหญ่ที่ธรรมชาติตั้งใจปกคลุมโลกไว้ไม่ให้เช้านี้หนาวเกินไป ผมยืนมองทะเลหมอกนิ่งๆแล้วนึกขึ้นได้ว่า ชีวิตคนเราก็คล้ายหมอกนี่แหละ บางวันชัดบางวันพร่าแต่ถึงมองไม่ไกลมันก็ยังอยู่ตรงหน้า พระอาทิตย์ค่อยๆโผล่ขึ้นไม่รีบไม่เร่งแต่มั่นคงเหมือนสอนเราว่าไม่ต้องแข่งกับใครแค่ขึ้นให้ตรงเวลาของตัวเองก็พอ เมื่อคืนลานกลางเต็นท์คึกคักเสียงหัวเราะเสียงพูดคุยสนุกสนานแบบไม่รบกวนใครแต่เช้านี้ทุกอย่างกลับเงียบจนได้ยินเสียงใจตัวเองและในความเงียบนั้นผมได้ยินคำตอบบางอย่างที่เมื่อคืนยังไม่มี บางทีการเริ่มต้นวันใหม่ไม่จำเป็นต้องมีแผนยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีคำสัญญากับโลกแค่สัญญากับตัวเองว่าวันนี้จะใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นก็ถือว่าดีพอแล้วหมอกจะจางแดดจะแรงและเราก็จะเริ่มเก็บเต็นท์กลับไปใช้ชีวิตจริงแต่เช้านี้มันจะอยู่กับเราเหมือนความทรงจำเล็กๆ
ที่คอยเตือนว่า ถ้าวันไหนเหนื่อยให้กลับมาหายใจช้าๆเหมือนเช้านี้อีกครั้งผมลุงป๋องสัญจรขอฝากเช้านี้ไว้กับคุณไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะชันแค่ไหนขอให้คุณยังมีเช้าแบบนี้อยู่ในใจเสมอเมื่อแดดยามสายสลายหมอกยามเช้าผมขับรถออกจากลานกลางเต็นท์ที่ภูหัวห้อมอากาศหนาวเย็นแม้นั่งในรถยังต้องขอผ้าห่มถนนยังเปียกเย็นอาจลื่นเหมือนเตือนว่าอย่าประมาทกับชีวิตแต่เช้าปลายทางของผมคือน้ำตกตาดเหืองน้ำตกที่ยืนอยู่กลางพรมแดนฝั่งหนึ่งคือไทยอีกฝั่งคือลาวแต่สายน้ำไม่เคยแบ่งแยกว่าตนเองเป็นแม่น้ำของประเทศใดพอจอดรถผมเริ่มเดินลงทางชันดินเย็นป่าไผ่ปกคลุมผืนดินแบบเปียกๆชื้นๆด้วยน้ำค้างต้องเดินก้าวช้าๆเหมือนบางช่วงของชีวิตที่ถ้ารีบไปก็มีสิทธิ์ที่จะลื่นลงเสียงน้ำตกค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆดังตั้งแต่ยังมองไม่เห็นตัวมันเหมือนบางความจริงในชีวิตที่เราไม่เคยเห็นแต่ได้ยินชัดอยู่ในใจยิ่งเดินลงเสียงยิ่งดังน้ำยิ่งแรงจนในที่สุดผมก็ยืนอยู่ตรงหน้าม่านน้ำขาวโถมลงมาไม่หยุดไม่สนว่าปีเก่าหรือปีใหม่ไม่สนว่าใครจะยืนดูน้ำตกสอนผมอย่างหนึ่งมันไม่เคยหยุดไม่เคยหันหลังกลับไม่เคยเสียเวลาคิดว่าเมื่อวานมันไหลดีหรือไม่มันแค่ไหลตามทางของมันซ้ำๆทุกวันแต่ไม่เคยเหมือนเดิมสักวันปีใหม่ของหลายคนอาจตั้งเป้าใหญ่ตั้งคำสัญญาหนักแต่ลุงอย่างผมบอกว่าบางทีเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตแค่ไหลต่ออย่างซื่อสัตย์กับทางของตัวเองและมีเป้าหมายที่พอเหมาะพอควรกับตัวเองก็พอแล้วก่อนจะเดินทางกลับผมยืนฟังเสียงน้ำตกอีกครั้งแล้วถามตัวเองเบาๆว่าปีใหม่นี้คุณกำลังไหลไปตามทางของตัวเองหรือกำลังฝืนไหลไปตามทางของคนอื่นอยู่ถ้าคำถามนี้ยังคาใจผมฝากติดตามป๋องสัญจรเพราะบางคำตอบไม่ได้อยู่ในคำพูดแต่อยู่ระหว่างทางที่เราต้องเดินไปหาด้วยกัน